จากสีสันโอลิมปิกนะคะปิดท้ายช่วงนี้ที่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมค่ะประเทศไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ Thailand 4.0 ซึ่งทางกระทรวง ICT ก็เน้นย้ำนะคะว่าต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคมที่มั่นคงและครอบคลุมมั่นใจค่ะว่าโครงการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงจะครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศนายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ICT เปิดเผยความคืบหน้าในการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยตามนโยบายของรัฐบาลว่ามีความคืบหน้าไปมากนะคะโดยเป้าหมายการพัฒนา Thailand 4.0 คือการใช้เทคโนโลยีอย่างเต็มประสิทธิภาพในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศใน2 ปีต่อจากนี้โครงสร้างพื้นฐานของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตการเชื่อมโยงการสื่อสารจะต้องเข้าถึงได้ทั่วประเทศเพราะเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างมากต่อจากนี้ไปค่ะความต้องการในการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะเพิ่มขึ้นเกือบ6 เท่าดังนั้นประเทศไทยจึงต้องมีโครงสร้างพื้นฐานรองรับและล่าสุดทางกสทได้เพิ่มโปรโมชั่นนะคะสำหรับผู้ที่ใช้ Cat Phone Net บัตรโทรศัพท์ระหว่างประเทศราคาประหยัดและ My บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง 3G ด้วยโปรโมชั่นโทรไม่อั้น5 ปลายทางค่ะได้แก่จีนสหรัฐอเมริกาฮ่องกงสิงคโปร์และญี่ปุ่นเพียงแค่ซื้อบัตร Cat Phone Net แล้วเรียกเข้าระบบผ่านเบอร์ 021066888 ส่วนผู้ใช้ไมล์นะคะเพียงแค่สมัครใช้งานแพ็กเกจเสริมโทรได้ไม่จำกัดตลอด 24 ชั่วโมงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนโดยผู้ที่สนใจค่ะสามารถหาซื้อบัตร Cat Phone Net ได้ที่ร้าน 7-Eleven Tesco Lotus Big C Family Mart ไปรษณีย์ไทย U-Top Up ตู้ ATM ของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยและกรุงศรีอยุธยารวมถึง Cat Shop ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 กันยายนนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Cat Contact Center 1322 หรือที่เว็บไซต์ cattelecom.com ค่ะพักกันก่อนสักครู่